ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งครับการขโมยครับตัวนี้ครับเป็นรุ่นใหม่ครับอลองซ่าครับการขโมยอลองซ่าครับเป็นตัวนี้เป็นรีโมททรงยาวทรงแท่งปากกาครับคาดรัดพกพาสะดวกครับเราก็จะมีให้2ตัวนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการล็อกเลยนะครับวันนี้ติดตั้งครับYamaha R15นะครับตัวนี้ตัวใหม่นะ R15 ตัวใหม่นะครับก็ครับเริ่มจากการล็อกครับนี่คือล็อกแบบมีเสียงครับคือคนมาโดนขยับรถได้รถเรานะครับก็จะมีเสียงร้องเตือนก่อนนะครับครั้งแรกเป็นการเตือนก่อนถ้ายังจะโดนอีกทีนี้ร้องยาวเลยครับครับเราสามารถกดย้ำไปที่ปุ่มเดิมนะครับเพื่อเป็นการให้เสียงเงียบได้นะครับกรณีกลัวคนอื่นพูดรำคาญนะครับต่อไปครับล็อกแบบครับล็อกแบบโหมดเงียบหรือว่าล็อกแบบปิดเสียงครับปิดเสียงกรณีว่าไม่อยากให้มีเสียงรบกวนผู้อื่นนะครับก็คือจะมีแค่สัญญาณไฟกระพริบอย่างเดียวนะครับเหมาะกับการจอดในสถานที่ที่งดใช้เสียงนะครับโอเคครับต่อไปครับเป็นการสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับเราดูนะครับไม่ต้องเสียบกุญแจครับก็สามารถสตาร์ทรถได้นะครับครับเครื่องติดครับก็คือสามารถขับขี่ได้เลยนะครับโอเคครับดับเครื่องครับดับเครื่องครับต่อไปครับเป็นการครับสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับแต่สามารถสั่งดับเครื่องได้ด้วยรีโมทนะครับสั่งดับเครื่องด้วยรีโมทครับเครื่องดับนะครับต่อไปเลยครับหัวใจหลักหัวใจสำคัญเลยคือการถูกฆาตกรรมนะครับเมื่อเราล็อกไว้นะครับจะล็อกแบบปิดเสียงหรือเปิดเสียงก็ตามนะครับการขโมยทำงานเหมือนกันนะครับเมื่อถูกกุญแจผีเหล็กแหลมครับมาแทงทำลายเบ้าแล้วเปิดออนเมื่อไหร่นะครับรถจะร้องทันทีนะครับแต่ไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับระบบจะตัดไฟรถครับตัดไฟรถนะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับติดกุญแจก็ไม่ร้องนะครับแล้วก็จะปลดล็อกครับรถถึงจะกลับมาใช้กุญแจได้เหมือนเดิมนะปกตินะครับโอเคครับอีกกรณีนึงครับคือกรณีเราลืมล็อกการขโมยครับหรือว่าการถูกโจรกรรมซึ่งหน้าครับแล้วเมื่อรถถูกสตาร์ทไปนะครับรถถูกสตาร์ทไปครับเราสามารถนะครับกดล็อกรถทันทีได้เลยครับรถก็จะร้องแล้วรถก็จะดับไปนะครับล็อกอย่างเดียวเลยนะครับรถร้องแล้วดับไปนะครับสตาร์ทไปต่อไม่ได้นะครับติดกุญแจก็ไม่หยุดร้องนะครับจนกว่าจะปลดล็อกครับรถถึงจะกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมครับโอเคครับก็เสร็จสิ้นครับกับการสาธิตการใช้งานการขโมยครับตัวนี้นะครับก็Yamaha R15ครับตัวใหม่ตัวเก่ามีหมดครับทุกรุ่นครับสำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับตามรายละเอียดที่ลงไว้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ